ดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เอากล้องวางไว้ตรงกลางเลย เพื่อนต้องนี่วางไว้นี่โดนไหมไม่โดนทับโต๊ะมาทับโต๊ะมาเรียบร้อยแล้วเอารีบเก็บเลยเดี๋ยวคนเก็บอีกอย่างเงี้ย And this is the train. Wow, lovely.